เปิดมุมมองของคุณผู้ชมครับซึ่งมุมมองนี้เป็นมุมมองที่ไม่สามารถมองเห็นด้วยตาแต่สามารถมองเห็นได้ด้วยใจครับเป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายเทคนิคในการผลิตหนังสือเดซี่ของผู้สูงคนตาบอดและผู้พิการทางสื่อสิ่งพิมพ์แห่งชาติคือเราไม่สามารถอ่านเหมือนคนปกติได้เราก็เลยต้องอาศัยฟังเนาะแล้วก็จินตนาการตามไปมันก็มีความสุขไปอีกแบบหนึ่งมันเป็นนิทานที่ฟังสบายอ่านสบายแต่มีกำลังใจในการใช้ชีวิต